นี่ช่วงอะไรอ๋อถามมาตูบไปสนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่องถามมาตูบไปครับเรามีคำถามว่าหลังจากที่เราตอบมานานแล้วจัดสักเทปหนึ่งก็ดีเหมือนกันไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวก็ตกเลยคุณเองจะก่อนพี่ก็ได้ใจเย็นเลยกำหมัดด้วยอ่ะโอ้เต้ไม่มีปัญหาอะไรกันมันไม่ได้แต่ไม่เหรอมันเป็นอะไรมันมีความรู้สึกยังไงเมื่อเห็นอาการอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่าแกล้งน้องนะดูระวังมือนะเฮ้ยไม่เอาตอนนี้รู้สึกไงมันหวาดเสียวเหรอหรือว่าไม่ปิดไมค์นั่งคุยกันดีกว่าคุยเอาเลยตอบอะไรคนอยากรู้ก็มันจะรู้สึกตรงนั้นเป็นพิเศษอะฮะแล้วตรงนั้นเหรอกระเดือกคือใช่จับกระเดือกแล้วเสียวตรงนั้นเหรอไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้คือพอมันรู้สึกตรงนี้เป็นพิเศษแล้วเราก็ต้องไม่ทำไมถึงรู้สึกมันเคยมีคนทำใส่แรงๆสับอย่างเงี้ยเหรอตอนเด็กๆสับอย่างเงี้ยแหละแบบเฮ้ยดูนั่นอย่างเงี้ยก็สับแล้วรู้สึกเหมือนจะตายใช่ไหมตรงนั้นมันไม่ออกไปสักพักนึงหลังจากนั้นกลัวไปเลยมันแบบมันรู้สึกเหมือนแบบตรงนี้มันเสียวๆอยู่อ่ะอันนี้จะไปอาหารรังนกแอ่นหรือว่ายังไงโซลาเซลล์ไม่ได้แต่งหน้าไม่แต่งแล้วไม่หล่อให้น้องแล้วมองเขาไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ยิ่งนี่ถือว่าเป็นปัญหานะเพราะนี่เป็นอย่างนี้เหมือนกันแล้วนี่คืออะไรอ่ะคนดูหลายคนถามมาว่าคืออะไรการเป็นการปาดคืออยากให้ฟังเหตุผลเดี๋ยวแล้วนี่คืออะไรหลายคนสงสัยมากว่าหลังจากที่เห็นอย่างนี้ต้องทำท่านี้เหรอสมมติว่าถ้าเรารู้สึกตรงนี้เยอะๆใช่ไหมฮะเราก็จะแบบไม่ชอบความรู้สึกนี้เราก็ต้องทำอื่นที่มันเจ็บกว่าให้เราเป็นคอนเซนเทรตใช่ก็เหมือนกับเรามีแผลตรงเนี้ยแล้วเราอยากจะให้เราไม่เจ็บแผลแล้วก็ทำข้างๆถ้าเราเจ็บวันนี้เราต้องถูปึ๊บก็ถูแต่อย่าให้โดนตรงกลางก็เราโอ้เต็มสุดยอดโรคจิตแต่โดนตัวเองก็ไม่ได้ใช่ป่ะไม่เคยโดนนะจนเคยแบบมีขี้ใครอยู่ตรงกลางเยอะมากเลยต้องดึงหนังออกมาแล้วก็ไม่ป่ะคือยังไงก็ได้อย่าขูดตรงกลางแต่เหมือนกันแล้วดึงไว้อันนี้มันเป็นเรื่องฝังใจนะเจ็บมากครับเพื่อนผมเลิกคบเรื่องนั้นเลยตอนนี้ก็จะเลิกคบฉันด้วยหรอที่แบบพยายามรักษาผมอยู่รู้ใช่พยายามจะรักษาด้วยกันยังไม่ยอมทันทีเมื่อก่อนเผลอฉันแตะไปอย่างเงี้ยแป๊บจริงอ่ะคือก็โดนไปแล้วนะมันไม่รู้ตัวมานั่งสะดุ้งอย่างเงี้ยแล้วนั่งเถียงฉันว่าเมื่อกี้ไม่โดนเพื่อทำไมวะเขาจะบอกว่าแตะได้เป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องของจิตไม่รู้ตัวก็ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าบางทีถ้าสมมติไม่รู้ตัวมันก็จะไม่อะไรแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะต้องทำอยู่อย่างนั้นอ่ะไปเรื่อยๆแล้วจะมีผู้หญิงสักคนได้ไซส์คอเต็มแต่ว่าห้ามเขาไว้ก่อนได้ข้างได้ตรงกลางก็จับหัวไว้คอนเซนเทรตที่อื่นแทนดีโรสครับเตชอบนี่มันเป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะแต่ใช่ครับเพื่อนผมบางคนเป็นที่ข้อมือฮะจับข้อมือตรงนี้ข้อมือไม่เคยเจอตรงนี้ไม่ได้เพื่อนฉันเป็นนะทำอย่างนี้ไม่ได้เหรอเสียวเหมือนกันแต่ผมเป็นคือเสียวคิ้วแต่ผมต้องมาลูบไอ้ที่เสียวจริงป่ะต้องลูบจุดที่เสียวเลยเนี่ยผมไม่น่าพูดตอนแรกก็ไม่ได้เป็นบ้างนะพี่หลุยแล้วที่มันมีน็อตเพลเนี่ยแล้วมันตอนช่วงนี้มันเย็นมันจะเสียวคิ้วมันจะแป๊บๆเนี่ยผมแต่ว่าถ้าใครทำอย่างนี้ก็ไม่รู้สึกไม่เป็นไรในวันนี้นะคะน้องเต้มาในช่วงถามมาถูกไปแล้วครับเก่งเลยหมดเลยไอ้เต้ฟังคุณเต้ด้วยครับผมกดคอได้เหมือนเต่าเลยโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าพ่อใหญ่มาเลยโอ้โหมาพิชันเลยถือว่าวันนี้ได้รวมพิธีกร F2 ของเราใช่วันนี้ขอไม่ตอบคำถามน้องขอให้น้องมาตอบคำถามเราบ้างใช่แต่มันเป็นปัญหานะมันถือเป็นปัญหานะขอบคุณด้วยนะครับวันนี้เหมือนเดิมแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเต้ด้วยเมื่อกี้ไปละใช่ขอบคุณดาวด้วยที่อนุญาตให้ใช้คำถามนี้ขอบคุณฝ่ายด้วยที่ไปตามมาให้นะครับใช่ขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะคะที่ยอมให้น้องลงมาตอนนี้ยังแต่งหน้าไม่เสร็จวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับนี่ช่วงอะไรอ๋อถามมาตูบไป